สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็วันนี้เนาะมาพบกับช่องจะจ๋าปากข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้เนาะก็จ๋าก็มีนะคะตัวเลขเป็นเลขเด็ดเลขดังเลยนะคะจาก3ที่มานะคะจาก3ชุดของนะคะก็จะมีของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะของคุณวิทินานสอนศรีนะคะหรือแอดไก่เนาะแล้วก็หวยคุณสิริพรอัมไพพงษ์เนาะเดี๋ยววันนี้จ๋าจะรวบรวมนะคะทั้ง3ชุดนี้นะคะเอามาฝากเพื่อนๆนะคะเอาไว้ลุ้นโชคกันมาดูนะคะจากที่มาแรกนะคะของคุณนะคะมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะงวดนี้นะคะเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์นะคะจะให้เลขเด็ดตัวไหนเนาะมาเอาไว้ให้เพื่อนๆทุกท่านไว้ลุ้นโชคกันนะคะชุดแรกนะคะของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยเนาะมาดูกันนะคะตัวเลขจะมีตัวไหนบ้างนะคะคุณมนต์สิทธิ์นะคะก็โพสต์ลงในเฟซเนาะบอกเอาไว้นะคะวันนี้ไม่พูดมากนะคะพศเกิดผมเองนะคะพศเกิดของคุณมนต์สิทธิ์นะคะ2507เนาะตัดเอานะคะก็จะได้นะคะแล้วก็ตัดเอาแล้วก็จะได้นะคะสำหรับเลขพศคุณมนต์สิทธิ์นะคะแล้วก็ยังมีนะคะฝากมาด้วยนะคะก็จะมี2หางนี้เนาะอันนี้เป็นเลขฝากนะคะของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะเลขพศของคุณมนต์สิทธิ์ก็คือนะคะ2507เนาะเราตัดออกมานะคะก็จะได้250นะคะ507เนาะส่วน2หางนี้นะคะก็เป็นเลขฝากนะคะก็คือ574062เนาะสำหรับชุดนี้นะคะก็จะเป็นเลขของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะไม่พูดมากนะคะมาดูต่อมานะคะเป็นเลขชุดของคุณสิริพรอัมไพพงษ์เนาะสำหรับชุดของคุณสิริพรอัมไพพงษ์นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพี่นางนะคะของพี่นางสิริพรอัมไพพงษ์นะคะมาดูกันเนาะว่างวดนี้ของพี่สิริพรอัมไพพงษ์นะคะพี่นางเนาะจะให้ชุดไหนนะคะก็งวดแรกนะคะงวดแรกของปีนะคะงวดแรกของปีนี้เลยนะคะพี่นางนะคะขึ้นรถนะคะขึ้นรถแห่นะคะโชว์เพลงนะคะชาวเน็ตนะคะแห่นะคะส่องทะเบียนรถนะคะเลขสวยด้วยเนาะก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่านักร้องสายบุญนะคะตัวจริงเลยนะคะก็คือพี่นางสิริพรอัมไพพงษ์เนาะซึ่งช่วงนี้ก็เดินสายทำบุญแบบไม่เว้นเลยนะคะก็ตอนนี้นะคะก็พ
พี่นางก็เก็บบุญอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาก็ผลบุญที่พี่นางได้ทำไว้เนาะก็ได้มีให้เห็นหลายครั้งนะคะ ที่ถูกลอตเตอรี่นะคะ นับเป็นร้อยใบเลยนะคะ แถมทะเบียนรถยังให้โชคถูกหวยแบบตรงๆกันไปนะคะ ก็ล่าสุดเนาะก็พี่นางนะคะทำเอาแฟนๆฮือฮากันใหญ่เลยนะคะ ก็พี่นางนะคะได้ขึ้นไปบนรถแห่นะคะโชว์เพลงนะคะพร้อมระบุเลยนะคะว่า3 ทุ่มจวดค่ะวัดแม่ย่าซอมนะคะคืนนี้นะคะพี่นางก็ขึ้นรถทะเบียนนะคะทะเบียนรถที่พี่นางเนาะขึ้นบนรถแห่นะคะโชว์เพลงนะคะฉลองนะคะก็งวดแรกของปีนะคะมาดูกันว่าพี่นางนะคะขึ้นรถแห่คันนี้ทะเบียนอะไรนะคะก็มาดูกันนะคะทะเบียนรถแห่นี้นะคะเป็นเลขทะเบียนรถแห่ของพี่นางเนาะสิริพร อำไพพงศ์เพื่อนๆก็ตัดเอาได้เลยนะคะแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบตัดแบบไหนตัวไหนเนาะถ้าจะตัดนะคะจะตัดตัดออกมานะคะก็จะเป็นนะคะอันนี้เป็นเลขทะเบียนรถเต็มๆเนาะตัดออกมาก็จะมีนะคะ868นะคะ683นะคะ831 316 2ตัวนะคะก็จะเป็น86 83 31และ16เนาะอันนี้ก็เป็นเลขของพี่นางสิริพร อำไพพงศ์เนาะทะเบียนนะคะ2ทะเบียนรถแห่เลขสวยมากนะคะของพี่นางนะคะมาดูต่อเลยนะคะก็สำหรับนะคะชุดนี้เลยนะคะเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับนะคะของคุณวุฒินันท์ สอนศรีเนาะก็คือแอดไก่นะคะเจ้าพายุนั่นเองเนาะก็มาดูกันนะคะว่างวดนี้ให้เด็ดๆตัวไหนมานะคะสำหรับนะคะเจ้าพายุเนาะก็จะเป็นนะคะของคุณเจ้าพายุนะคะนั่นก็คือวุฒินันท์ สอนศรีเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะก็จะเป็นนะคะชุดของเจ้าพายุนะคะจะเป็นชุดลอตเตอรี่นะคะเป็นชุดลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะของวุฒินันท์ สอนศรีนะคะหรือคุณไก่เจ้าพายุของเรานั่นเองเดี๋ยวเรามาดูนะคะชุดรางวัลที่1ของคุณไก่แอดไก่นะคะเป็นชุดไหนนะคะจะเป็นชุดนี้นะคะ232443เนาะเป็นชุดของรางวัลที่1นะคะซึ่งนะคะวุฒินันท์นะคะคุณไก่ก็ได้โพสต์นะคะเอาไว้นะคะเป็นเลขชุดของลอตเตอรี่รางวัลที่1เนาะก็อันนี้นะคะก็จะเป็นเลขชุด3ตัวท้ายนะคะเพื่อนๆก็เอาไว้ลุ้นโชคกันนะคะหวยอย่าลืมนะคะงวดนี้หวยออกวันพระเนาะก็มีเบิ้ลมีหามนะคะมีตองหรืออะไรแล้วก็ดูนะคะเลือกซื้อดูได้เลยนะคะเดี๋ยวนะคะสุดท้ายคลิปนะคะเราจะไปติดตามพร้อมๆกันนะคะว่าชุดเด็ดนะคะแต่ละ
เจ้าเนาะมาดูกันนะคะว่าคุณนะคะมนต์สิทธิ์คำสร้อยเนาะได้ซื้อลอตเตอรี่เป็นชุดไหนนะคะและพี่นางสิริพรอัมไพพงศ์เนาะขึ้นรถแห่คันนี้นะคะสวยมากเลยสีสันสุดยอดมากจ๋าชอบมากเลยนะคะและปิดท้ายด้วยคุณวุฒินันท์สอนศรีหนุ่มเจ้าพายุนะคะมาดูชุดของลอตเตอรี่ของเขากันเนาะว่าตัวไหนนะคะจะเด็ดกันขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้ร่ำรวยกันทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ